สวัสดีค่ะธรรมะฮีลใจการเยียวยาด้วยการเลี้ยงดูตัวเองใหม่แทนพ่อแม่ที่เคยเลี้ยงมาเพราะการรักตัวเองเป็นรักที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเมื่อเราเลี้ยงดูตัวเองใหม่แทนพ่อแม่ที่เคยเลี้ยงมาเราจะสามารถก้าวเข้าไปนั่งในใจของเรามอบความรักและความเอาใจใส่อันล้ำลึกให้กับเด็กน้อยคนนั้นในตัวเราได้ซึ่งเราอาจไม่ได้รับความรู้สึกนั้นเมื่อตอนเรายังเป็นเด็กการเดินทางนี้ถือเป็นการกระทำที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งความรักตนเองเป็นของขวัญและเป็นโอกาสที่จะแก้ไขด้านที่เจ็บปวดในวัยเด็กและวัยรุ่นอีกครั้งแต่การกระทำด้วยความตระหนักรู้ของจิตใจในวัยผู้ใหญ่ของเรานอกจากนี้ยังเป็นโอกาสที่จะเชื่อมโยงกับตัวเองและคนที่เราอยากเชื่อมโยงด้วยอย่างลึกซึ้งการเลี้ยงดูตัวเองใหม่คืออะไร เป็นกระบวนการในการคลี่คลายบาดแผลและการปรับสภาพในวัยเด็กและสัมผัสกับความต้องการที่ลึกซึ้งที่สุดของเราโดยใช้สิ่งเหล่านี้เป็นแนวทางในการสร้างชีวิตที่ตั้งใจและสอดคล้องกับแก่นแท้ของเราเป็นเรื่องที่น่าเศร้าที่หลายคนเกิดมาในครอบครัวที่เต็มไปด้วยความเข้มงวดกฎเกณฑ์และบรรทัดฐานที่ถูกกำหนดขึ้นมาในครอบครัวพ่อแม่ของเรามักมีบาดแผลของเขาเองซึ่งบางแผลก็ไม่ได้รับการรักษาและอาจส่งผลต่อมาถึงเราโดยไม่ได้ตั้งใจในฐานะเด็กก็ซึมซับสิ่งรอบตัวได้ง่ายสิ่งที่เราต้องการมากที่สุดคือการได้รับการยอมรับการดูแลเอาใจใส่และความรักเพื่อให้ได้รับการชี้นำและการปรับตัวหากปราศจากสิ่งเหล่านี้เด็กคนนั้นก็แค่ปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ที่วางไว้เท่านั้นทำให้เราเป็นตัวตนที่ถูกกำหนดไว้จากความคาดหวังสภาพแวดล้อมภายนอกมากกว่าตัวตนที่แท้จริงของเราการที่ต้องเป็นโดนบังคับให้เป็นทำให้เกิดความขัดแย้งภายในจิตใจส่งผลให้เราต้องหาวิธีปรับตัวเพื่อเอาตัวรอดเพื่อใช้ให้ปลอดภัยจากอันตรายที่เรารับรู้ได้เช่นความปรารถนาหรือบาดแผลของผู้ปกครองที่ไม่ได้รับการแก้ไขกระบวนการนี้เกิดขึ้นในระดับจิตใต้สำนึกจึงเป็นสาเหตุว่าทำไมจึงส่งผลต่อชีวิตเราเป็นอย่างมากเมื่อพ่อแม่เลือกที่จะให้ลูกกำเนิดขึ้นมาสู่โลกใบนี้ความคาดหวังก็คือพวกเขาจะต้องเลี้ยงดูและชี้นำชีวิตนี้ให้สอดคล้องกับความต้องการของลูกแต่การกระทำเช่นนั้นต้องอาศัยการปรับตัวและละทิ้งอัตตาลงเป็นเรื่องยากค่ะน่าเสียดายที่พ่อแม่หลายคนใช้ชีวิตผ่านลูกๆโดยไม่ตระหนักถึงธรรมชาติของเด็กๆมุ่งเน้นแต่การเอาตัวรอดของตัวเองเท่านั้นและที่แย่ไปกว่านั้นนะคะพ่อแม่หลายคนก็ยังไม่เติบโตเต็มที่ทางอารมณ์ไม่สามารถแสดงความเห็นอกเห็นใจผู้อื่นอย่างแท้จริงได้หรือมีพื้นที่สำหรับมุมมองที่แตกต่างไปจากตนเองนั้นอย่างจำกัดคุณค่าที่สำคัญที่สุดไม่ใช่ความสงสัยและการเรียนรู้จึงส่งผลให้เด็กสูญเสียแก่นแท้ของตนเองไปตามกาลเวลาเพื่อที่จะปรับตัวให้เข้ากับสังคมมีความปลอดภัยและเป็นที่ยอมรับซึ่งนั่นก็ทำให้เกิดการกัดเซาะตัวตนและการเกิดของโหมดการเอาตัวรอดตามที่เรารู้จักเด็กจะสูญเสียความอยากรู้อยากเห็นและความกระตือรือร้นในการใช้ชีวิตซึ่งในบางกรณีก็ถูกแทนที่ด้วยกฎเกณฑ์และความคาดหวังที่เข้มงวดในกรณีที่เลวร้ายกว่านั้นก็ถูกแทนที่ด้วยการทำร้ายทุบตีการเลี้ยงดูตัวเองใหม่เป็นการสร้างใหม่ก็เหมือนกับการที่เรารับบทเป็นผู้รับเหมาเป็นสถาปนิกและเป็นนักออกแบบของชีวิตเราเองตัดสินใจว่าเราจะรักษาปรับปรุงหรือรื้อถอนอะไรออกไปจากชีวิตเอาอะไรออกไปเอาอดีตส่วนไหนออกไปเปรียบเสมือนการรีโนเวทบ้านหลังนี้ที่จะเลือกเก็บบางส่วนของบ้านไว้เก็บบางส่วนที่เรารักเอาไว้เริ่มแยกแยะว่าอะไรไม่เข้ากันอะไรล้าสมัยอะไรที่ต้องเปลี่ยนต้องทาสีใหม่ในบางนิสัยเราอาจต้องทุบกำแพงหลายๆด้านด้วยค้อนปอนแล้วเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง
หากเรารู้สึกว่าต้องทนทุกข์มาหลายปีดึงดูดคนนิสัยแบบเดิมๆเข้าหาตลอดดึงดูดสถานการณ์ซวยๆสถานการณ์แย่ๆเข้ามาเรื่อยๆเป็นเพราะจิตใจจิตใต้สำนึกภายในของเรานั้นที่ยังไม่ปล่อยที่ยังคงดึงดูดสิ่งเหล่านั้นเข้ามาอาจยังคงหวนนึกถึงบาดแผลในวัยเด็กเพราะอย่างที่เขาว่ากันว่าบาดแผลของเราเลือกเองจนกว่าเราเลือกที่จะรักษาไม่ได้หมายความว่าพ่อแม่ของเราไม่รักเราหรือไม่พยายามอย่างเต็มที่ในการเลี้ยงดูเพียงแต่เราต้องยอมรับสิ่งที่เคยเกิดขึ้นแล้วเราต้องดำดิ่งลงไปอย่างลึกซึ้งถามตัวเองว่าเราเป็นใครหากไม่มีป้ายกำกับไม่มีบทบาทหรือไม่มีความคาดหวังจากผู้อื่นเราเป็นใครความเจ็บปวดทางจิตใจไม่ได้ชัดเจนเสมอไปอาจมาจากน้ำเสียงที่แข็งกร้าวที่เราได้ยินตอนเรายังเป็นเด็กหรือมาจากความคาดหวังจากพ่อแม่ช่วงเวลาเหล่านั้นในวัยเด็กก็ฝังเข้ามาในตัวเราเรื่อยๆและจิตใจของเด็กที่ยังไม่พัฒนาอย่างเต็มที่ก็สร้างเรื่องราวกำกับตัวเองว่าเราเป็นเด็กไม่น่ารักตามคำพูดของกาบอมาเตบาดแผลไม่ได้เกิดจากเหตุการณ์แต่เกิดจากสิ่งที่เกิดขึ้นภายในตัวตนของเราเกิดจากสิ่งที่เราให้ค่าสิ่งนั้นคำพูดนี้นะคะถ่ายทอดการเดินทางจากบาดแผลที่ทำให้เราสูญเสียตัวตนนำไปสู่การเยียวยาเพื่อพาตัวตนกลับมาอีกครั้งแรงกดดันทางการเรียนทำให้คุณค่าในตัวตนถูกตีราคาจากเกรดที่ได้บางคนอาจโดนบูลลี่หน้าตาว่าเป็นเด็กที่หน้าตาไม่ดีหน้าตาไม่น่ารักจึงแสดงออกมาในบุคลิกว่าเราต้องเป็นเด็กดีเราต้องเป็นที่หนึ่งเราต้องเอาชนะคำบูลลี่นั้นด้วยการเรียนให้เก่งเด็กคนนั้นจึงแสดงบุคลิกออกมาเมื่อโตเป็นผู้ใหญ่ด้วยแสดงออกมาโดยการรู้สึกเข้มแข็งเด็ดเดี่ยวอยากเอาชนะและอยากเอาใจผู้อื่นเรียนรู้ว่าบุคลิกนั้นทำให้เขารู้สึกปลอดภัยและเป็นที่ยอมรับจนกระทั่งวันหนึ่งที่ผิดหวังกลายเป็นรู้สึกไร้ค่าปิดปากเงียบกลายเป็นคนไม่มีปากไม่มีเสียงยอมรับน้อยกว่าสิ่งที่เราต้องการสิ่งนี้ทำให้เกิดความไม่สมหวังอย่างลึกซึ้งและเกิดความขัดแย้งภายในมากมายอย่าทำให้ทุกอย่างสั่นคลอนจากความเชื่อเดิมว่าเราต้องเป็นคนเก่งและหลีกเลี่ยงความขัดแย้งต้องทำตัวให้เข้าที่เข้าทางต้องตรวจสอบให้แน่ใจว่าทุกครั้งสิ่งที่เราทำหรือสิ่งที่เราพูดนั้นเป็นที่ยอมรับในสังคมจนรู้สึกอึดอัดและคิดว่าบ้านหลังนี้หรือตัวเราคนนี้ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างไม่อยากอึดอัดแบบนี้อีกต่อไปการเลี้ยงดูตัวเองใหม่เริ่มต้นด้วยการถามคำถามที่ทรงพลังข้อหนึ่งว่าเราเป็นใครจากนั้นก็ถามว่าเราต้องการสร้างคุณค่าอะไรมีความต้องการมีความปรารถนาที่ลึกซึ้งที่สุดคืออะไรเราต้องเริ่มจากที่ไหนสักแห่งคำถามเหล่านี้นะคะก็ชี้แนะให้เราสำรวจตัวเองอย่างมีสติมีอะไรที่ไม่สมดุลในชีวิตซึ่งอย่างรากลึกในอดีตหรือไม่ตัวกระตุ้นเหล่านี้ทำหน้าที่เป็นแนวทางที่ชี้นำเราไปสู่บาดแผลของเราอะไรที่ผ่านมาแล้วควบคุมไม่ได้เปลี่ยนแปลงไม่ได้มันก็เป็นเรื่องของอดีตเป็นเรื่องปกติที่ความเจ็บปวดที่ยังไม่ได้รับการแก้ไขยังอยู่ขั้นแรกเราก็ต้องยอมรับมันค่ะยอมรับว่ามันเกิดขึ้นแล้วบ่อยครั้งที่มันทำให้เราตอบสนองหรือปิดกั้นตัวเองในลักษณะที่ไม่เป็นประโยชน์ต่อเราอาจไม่สามารถจัดการตัวกระตุ้นเหล่านั้นได้หมดความละอายในอดีตความโกรธแค้นความกลัวที่ถูกฝังรากลึกมาแต่เราสามารถลดประจุและผลกระทบของมันในชีวิตของเราในปัจจุบันได้เราเลือกที่จะไม่ปล่อยให้มันมาจำกัดการใช้ชีวิตของเราด้วยการมีสติรู้ตัวการมีสตินั้นคือการสังเกตปฏิกิริยาและเรื่องราวต่างๆในชีวิตประจำวันของเราต้องการอะไรในชีวิตเริ่มมีสติไม่ต้องรู้สึกละอายใจไม่ต้องรู้สึกผิดในอดีตไม่ตัดสินใครฟังให้มากขึ้นฟังมากกว่าพูดการฟัง
คือการฟังทัศนคติมุมมองใหม่ๆอาจทำให้เราได้รับแรงบันดาลใจหรือจุดประกายบางอย่างขึ้นมามีสติก่อนทำมีสติคือการรู้เนื้อรู้ตัวเรียนรู้รักตัวเองให้มากขึ้นว่าเราต้องพักผ่อนยังไงเมื่อไหร่ที่เราควรจริงจังหรือเมื่อไหร่ที่เราต้องพักบ้างหากเราต่อสู้จนสุดหนทางแล้วก็ยังไม่สำเร็จอาจเป็นช่วงเวลาที่ถึงเวลาเราต้องพักบ้างให้เวลาตัวเองเราต้องการประสบการณ์อะไรในชีวิตเราอาจเคยมีน้ำตามีความเจ็บปวดและความอับอายมากมายในชีวิตนี้เป็นเรื่องธรรมดาค่ะเป็นธรรมชาติของชีวิตเปิดโอกาสให้พูดคุยกับตัวเองอนุญาตให้ตัวเองเป็นตัวเองพัฒนาในสิ่งที่เราอยากเป็นในเวอร์ชันที่ดีขึ้นโดยไม่มีอดีตหรือบาดแผลมารั้งเรายอมรับทุกส่วนของเราทั้งข้อดีข้อเสียด้วยความรักและความเมตตาต่อตัวเองเห็นภาพของตัวเองในวัยเยาว์เชื่อมโยงกับเขาสัญญากับเขาว่าเราจะสร้างชีวิตที่สอดคล้องกับแก่นแท้และความปรารถนาของเราการฝึกสติแม้ว่าจะยืนเดินนั่งนอนกินดื่มทำอะไรพูดอะไรคิดอะไรให้มีสติไว้อย่างเรานั่งอยู่ตอนนี้นะคะเราก็มีสติในการนั่งมีสติในการยืนเคลื่อนไหวอย่างนี้เราก็มีสติเวลาใจมันคิดเราก็มีสติรู้ทันใจตัวเองว่าเราคิดอะไรอยู่ความทุกข์ทั้งหลายนั้นนะคะที่เกิดขึ้นทางใจส่วนมากมันก็ตามหลังจากความคิดพอเราคิดแล้วเราก็รู้สึกเดือดร้อนตัวเองพอเราคิดเราก็รู้สึกว่าเราโกรธเราก็รู้สึกว่าเราเศร้าจากความคิดนั้นความคิดที่เราปรุงแต่งขึ้นมาฉะนั้นให้เรามีสติจะยืนจะเดินจะนั่งจะนอนจะกินจะดื่มหรือจะทำอะไรต่างๆกวาดบ้านถูบ้านขับรถจะทำจะพูดจะคิดเราควรมีสติกำกับไว้รู้ตัวว่าเราทำอะไรอยู่ถ้าเรามีสติดูแลจิตใจตัวเองได้ดีกิเลสไม่ครอบงำจิตใจการกระทำและคำพูดมันก็จะดีไปด้วยหากเราสังเกตความทุกข์นะคะมันก็มาจากความคิดของเราเยอะมากเลยเราเคยโดนด่าในอดีตเคยโดนพ่อแม่ตำหนิในอดีตประโยคเดียวตั้งหลายปีแล้วมันยังเจ็บใจไม่หายมันเจ็บใจขึ้นทุกครั้งที่เราคิดแล้วมันก็ทุกข์ซ้ำแล้วซ้ำอีกทุกครั้งที่เราคิดคำด่าของเขามันจบไปตั้งนานแล้วแต่ใจเรายังเศร้าหมองอยู่ไม่หายค่อยๆเรียนรู้จิตใจตัวเองให้ดีนะคะถ้าจิตมันดีแล้วกายวาจามันก็ดีไปด้วยแต่ถ้าจิตมันคิดไม่ดีกายวาจามันก็จะไปในทางที่ไม่ดีด้วยบางทีกิเลสมันก็ผลักดันใจเราโทสะผลักดันปากเราก็ไปด่าเขาไปตำหนิเขาไปกระแนะกระแหนพูดประชดประชันใส่เขาวาจาก็เป็นไปตามที่จิตมันสั่งมันคิดการกระทำเพราะกิเลสมันครอบงำจิตหรือที่เรียกว่าขาดสติจนถึงทุกวันนี้อาจมีสิ่งที่เข้ามากระตุ้นที่แสดงถึงความไม่เท่าเทียมและรู้สึกว่ามันไม่ยุติธรรมเลยในอดีตที่เกิดขึ้นกับเราอาจจะเกิดจากบาดแผลในอดีตจนสร้างเรื่องราวขึ้นมาว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราในอดีตนั้นมันไม่ยุติธรรมเลยยิ่งโตเราก็จะยิ่งเข้าใจว่าบางเรื่องไม่ใช่สมรภูมิรบที่เราต้องลงไปเล่นบางเรื่องผ่านมาแล้วไม่จำเป็นต้องลงไปคิดไม่จำเป็นต้องลงไปสู้กับอดีตเพียงแค่ยอมรับและอยู่กับปัจจุบันในตอนนี้เราได้เรียนรู้ว่าถ้าอะไรที่ไม่ยุติธรรมไม่อยากแบกรับในสิ่งที่ล้ำเส้นเราเรียนรู้ที่จะกำหนดขอบเขตของตัวเองหรือว่าเซตบารารีและแสดงความไม่พอใจอย่างเป็นผู้ใหญ่เราไม่จำเป็นต้องฉายอดีตลงบนปัจจุบันหรือลงบนผู้อื่นเราต้องเรียนรู้เกี่ยวกับขอบเขตเรียนรู้ที่จะปฏิเสธบ้างหากเราไม่มีขอบเขตเราไม่สามารถเป็นตัวเองได้เราไม่สามารถสร้างชีวิตที่ดีที่สุดได้เนื่องจากพลังงานของเรามีจำกัดเวลาก็มีจำกัด
พลังงานของเรามีค่าและเรามีสิทธิ์ที่จะจัดการพลังงานเหล่านี้ตามค่านิยมของเราการตั้งขอบเขตหรือการเซตบารารีนะคะก็เริ่มต้นด้วยคำถามว่าเราต้องการอะไรในตอนนี้เมื่อพิจารณาจากความสามารถของเราทำได้ไหมถ้าทำไม่ได้เราจะแสดงออกจะปฏิเสธอย่างสุภาพและมีวุฒิภาวะได้ยังไงในบางกรณีเราก็อาจไม่จำเป็นต้องอ่อนโยนแต่ต้องเด็ดขาดโดยเฉพาะกับความสัมพันธ์ที่ท็อกซิกหรือกับคนที่ไม่ให้เกียรติเราการแสดงออกว่ารักตัวเองเป็นกระบวนการที่ละเอียดอ่อนและต้องใช้เวลาลองผิดลองถูกอย่างสม่ำเสมอในตอนแรกเราอาจจะรู้สึกไม่สบายใจในการที่ต้องปฏิเสธแต่เมื่อเราได้กลับมาเชื่อมโยงกับตัวเองอีกครั้งขอบเขตก็จะเปลี่ยนไปตามกาลเวลาที่เราดำดิ่งลงไปในโลกภายในของเราปรับตัวไปตามทางโดยไม่มีกฎเกณฑ์ตายตัวการตั้งขอบเขตก็ไม่ใช่ใบผ่านทางที่จะทำให้เราทำอะไรตามใจอย่างหยาบคายหรือหุนหันพลันแล่นนะคะเพราะจะทำให้เกิดความเสียหายและโดดเดี่ยวมากขึ้นได้ในบางสถานการณ์ต้องกำหนดขอบเขตที่เข้มงวดอย่างเหมาะสมเมื่อมีคนไม่เคารพเราหรือไม่เคารพสิ่งที่เราแสดงออกอย่างชัดเจนแต่ก็ไม่ใช่การแสดงออกอย่างหยาบคายและตั้งชื่อการกระทำนั้นว่าการรักตัวเองนะคะการจะรักใครอย่างจริงจังแท้จริงเราต้องคำนึงถึงผู้อื่นและพยายามใช้ขอบเขตเพื่อประนีประนอมกันให้ไปสู่จุดที่ยอมรับกันได้การรักตัวเองอย่างแท้จริงคือการสร้างสมดุลระหว่างความต้องการของเรากับผู้อื่นด้วยนะคะการรับรู้ว่าเราทุกคนสมควรได้รับการให้เกียรติควรให้เกียรติกันและแสดงความเห็นอกเห็นใจกันหากเป้าหมายคือความรักที่เราอยากเชื่อมโยงถึงกันเป้าหมายของการเลี้ยงดูตัวเองใหม่คือชีวิตที่แท้จริงยิ่งขึ้นให้อภัยพ่อแม่ของเราไม่ใช่เพื่อลบอดีตแต่เพื่อปลดปล่อยตัวเองจากการควบคุมของอดีตการให้อภัยหมายถึงการปลดปล่อยความเครียดแค้นไม่ว่าเราจะรักษาความสัมพันธ์กับพวกเขาอยู่หรือไม่นะคะเลือกที่จะมุ่งเน้นไปที่ชีวิตที่เรากำลังสร้างชีวิตในปัจจุบันหากสิ่งไหนดีเหมาะสมเราสามารถดึงสิ่งดีๆที่เราได้รับมาและใช้ประโยชน์จากบทเรียนที่ได้เรียนรู้ได้แม้ว่าบทเรียนเหล่านั้นจะนำไปสู่การค้นพบว่าเราไม่ต้องการเป็นใครก็ตามทุกบทเรียนที่ผ่านมามีค่าเสมอถ้าเราเลือกเรียนรู้มากกว่ากอดอดีตเพื่อทำร้ายตัวเองการเลี้ยงดูตัวเองใหม่คือการละทิ้งตัวตนเก่าๆและความสัมพันธ์ที่สร้างขึ้นจากบุคลิกเก่าที่ไม่ดีเรามีอิสระทำตามความปรารถนาและแก่นแท้ที่แท้จริงของเราตามคำพูดของกาโบมาเตที่ว่าการรักษาคือการกลับมาสู่ตัวตนของเราการฮีลลิ่งการเยียวยาจิตใจนั่นคือการเชื่อมต่อตัวเองกับตัวตนของเราและเรียกตัวตนของเรากลับคืนมาอีกครั้งการเดินทางนี้ต้องอาศัยความซื่อสัตย์และความรับผิดชอบปล่อยวางการโทษอดีตอกรับการเชื่อมโยงกับตัวเองและผู้อื่นอีกด้านหนึ่งของความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นคือความจริงที่เราอยู่บนโลกใบนี้ที่เราได้เรียนรู้มีความสมหวังความผิดหวังและชีวิตที่สะท้อนถึงตัวตนที่แท้จริงของเราใช้ชีวิตบนความจริงใช้ชีวิตในปัจจุบันอยู่บนพื้นฐานของความจริงเราเริ่มต้นด้วยการถามตัวเองนะคะว่าเราต้องการอะไรอยากเป็นอะไรโดยไม่สนใจอดีตเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะ Have a nice day ค่ะ